หลับตาเบาๆพอสบายผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายนะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายปรับท่านั่งให้ถูกส่วนขยับเนื้อขยับตัวให้ดีนะจ๊ะต้องผ่อนคลายต้องสบายแล้วก็ทำใจให้ใสใจเย็นทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆใจแตะตรงกลางไปเบาๆแตะหยุดไปนิดๆหยุดใจแตะกลางกายนิดๆอย่างสบายแล้วก็ผ่อนคลายให้ใจใสใจเย็นถ้าใจเราใสใจเย็นจะทำให้เราวางใจได้ถูกส่วนที่กลางกายได้อย่างง่ายๆจะไม่ติดบริเวณลูกในตาหรือศีรษะเลยนะมันจะลงไปในตรงกลางทั่วเลยอย่างง่ายๆแต่ต้องสบายต้องผ่อนคลายปลือตานิดหน่อยเมื่อเราชำเลืองดูศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างง่ายๆต้องง่ายต้องสบายต้องผ่อนคลายตรงนี้เราต้องทำให้เป็นมันจะกลับตลบไปกับงานหยาบที่เราเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการทำงานเพื่อสร้างบารมีอย่างนั้นต้องใช้ความหยาบต้องต่อสู้ต้องพยายามแต่ถ้านั่งหลับตาแล้วมันตรงกันข้ามมันต้องง่ายถ้ายากไม่ใช่ต้องผ่อนคลายต้องสบายใจถ้ายังวางลงตรงกลางไม่ได้ก็ต้องเอาความสบายก่อนผ่อนคลายก่อนสบายตรงไหนแล้วก็เอาตรงนั้นก่อนเช่นสมมติว่าสบายที่ไหนสักแห่งหนึ่งเช่นบริเวณเปลือกตาบ้างจมูกบ้างตามฐานต่างๆแล้วสบายตรงไหนก็เอาตรงนั้นไปก่อนเราจะลงตรงกลางได้ง่ายๆมันต้องผ่อนคลายแล้วความรู้สึกของเรามันจะเปลี่ยนไปเลยถ้าใจเวลามันวางไว้ในกลางกายได้มันจะหลุดจากหยาบแม้ตรงกลางกาย
เรายังไม่เห็นอะไรก็ตามแต่ว่าถือว่าเป็นรางวัลสำหรับผู้ที่มีความเพียรทำถูกหลักวิชาเนี่ยใจมันจะกลับเข้าไปสู่ภายในได้อย่างง่ายๆให้ไปอยู่ในกลางบริเวณกลางกายก่อนในท้องเราก่อนอย่างง่ายๆเนี่ยเอาตรงนี้สำหรับบางคนที่จิตหยาบนะจ๊ะแต่ถ้าเราคุ้นเคยก็ไม่ยากแต่แม้ทำได้แล้วก็ต้องทำซ้ำๆคำว่าภาวิตาภาวุลิกตาเนี่ยต้องซ้ำๆต้องบ่อยๆเนืองๆถ้าลูกทำตรงนี้ได้คล่องเนี่ยถ้าเรากำชัยชนะในการที่จะเข้าถึงวิชาธรรมกายทำความสำเร็จไว้เลยเนี่ยแค่วางใจไว้ได้ตรงกลางทั้งที่ยังไม่ได้เห็นอะไรก็ตามพยายามฝึกตรงเนี้ยซ้ำและเดี๋ยวมันจะโล่งเองมันจะโล่งโปร่งเบาสบายไปตามขั้นตอนของสมาธิซึ่งมันจะทำให้เรารักการปฏิบัติอยากอยู่กับตัวเองไม่อยากเสียเวลาไปในทางที่ไม่เกิดประโยชน์เลยอยากหยุดอยากนิ่งในกลางกายแม้โล่งโปร่งเบาสบายก็ต้องทำซ้ำฝึกซ้ำจนกระทั่งข้างในมันกลวงมันโล่งว่างโล่งว่างใจก็เพิ่มความละเอียดมากเข้าสบายกายสบายใจเพิ่มเดี๋ยวความสว่างก็มาเองหรือไม่ก็ภาพของดวงใสๆบ้างองค์พระใสๆบ้างก็จะมาอย่างเลือนลางให้เรามีความรู้สึกว่ามีอยู่มีดวงใสๆอยู่กลางกายมีองค์พระใสๆอยู่ในกลางกายแม้ยังไม่ชัดเจนก็ตามก็ถือว่าก็เป็นรางวัลสำหรับผู้ที่ทำความเพียรเพิ่มขึ้นแม้เลือนลางอย่างนี้ก็ต้องฝึกซ้ำแล้วก็ต้องทำทุกอิริยาบถด้วยเนี่ยฝึกซ้ำลูกเป็นสมาธิเขตในเนี่ยจะต้องเป็นหลักชีวิตให้กับผู้ที่อยู่เขตนอกเพราะนั้นพรรษานี้ต้องหาที่พึ่งภายในให้กับตัวเองได้เพราะว่าอายุสังขารของร่างกายเรานี่มันเพิ่มขึ้นแล้วเมื่อได้ลัวๆลางๆนี่แล้วนะจ๊ะอย่าไปเน้นอย่าไปเค้นแม้ไม่ได้ดังใจนะให้รักษาความพึงพอใจในระดับนั้นเอาไว้ก่อนแล้วก็มันชำเลืองดูในอริยบทต่างๆที่นอกเหนือจากการนั่งเนี่ยจากลัวๆลางๆก็จะชัดเพิ่มขึ้นในระดับที่เรายอมรับว่า
การเห็นได้เกิดขึ้นภายในเช่นชัดเจนเหมือนเราดึงของออกจากที่สลัวมาอยู่กลางแจ้งนิดๆกระเถิบออกมาสู่กลางแจ้งแล้วก็ดูไปเฉยๆนะแม้มีความชัดเพิ่มขึ้นจาก 5% 10% 20% 30% รักษาความพึงพอใจและใจเย็นเอาไว้ดีนะเร่งอย่างถูกวิธีคือพึงพอใจในระดับที่เรามีประสบการณ์ภายในช่วงนั้นชัดแค่ไหนเอาแค่นั้นแล้วก็ฝึกซ้ำอย่าไปเน้นอย่าไปเค้นภาพให้ดูไปอย่างนั้นเรื่อยๆทำใจให้มันสบายๆเราคงยังรักษาความผ่อนคลายเอาไว้เรื่อยๆเนี่ยฝึกซ้ำความชัดก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเองแม้เพิ่มขึ้นเราก็ต้องยังรักษาความพึงพอใจเอาไว้เท่าที่มีให้ดูนั่นแหละถ้าเราสามารถรักษาใจเย็นๆอย่างนี้ได้เนี่ยความชัดจะเกิดขึ้นเองจากชัดน้อยก็มาชัดมากขึ้นขึ้นอยู่กับการฝึกฝนทำบ่อยๆควบคู่กับงานหยาบเพราะเราจะไปคอยความพร้อมให้งานหยาบเสร็จซะก่อนงั้นไม่ได้หรอกต้องควบคู่กันไปพอเราทำซ้ำหนักเข้าเดี๋ยวมันก็จะชัดเพิ่มขึ้น 70% บ้าง 80 90 100%แม้ชัด 100% ก็ยังต้องทำแบบเดิมคือดูเฉยๆไม่ว่าจะเป็นดวงจะเป็นกายหรือเป็นองค์พระดูเฉยๆอย่างนั้นอย่าเพิ่งไปเก็บรายละเอียดมีให้ดูแค่ไหนก็ดูไปแค่นั้นก่อนนี่รู้ต้องจำนะที่แนะนำเนี่ยต้องจำนะจ๊ะแล้วก็เอาไปทำอย่าเพิ่งไปเก็บรายละเอียดเพราะเดี๋ยวเราจะเห็นรายละเอียดเองครบหมดเลยมีให้ดูแค่ไหนให้ดูแค่นั้นไปก่อนต้องจำนะลูกนะต้องจำนะแล้วก็เอาไปทำให้ได้มีแค่ไหนให้ดูแค่นั้นไปก่อนอย่างสบายๆและผ่อนคลายอย่าตกแม้แต่คำเดียวนะจ๊ะที่บอกไปเนี่ยต้องผ่อนคลายเราพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เมื่อเราทำผิดวิธีต้องพร้อมที่จะมาเริ่มต้นใหม่เมื่อทำผิดวิธีแล้วก็เริ่มต้นใหม่อย่างสบายๆอย่างนี้แหละเดี๋ยวมันก็จะกลับไปสู่สภาวะนั้นได้เองการทำซ้ำๆนี่เป็นเรื่องสำคัญมากจะทำให้เราคล่องชำนาญและใจติดอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่ในกลางกายเดี๋ยวความชัด 100% ก็มาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์ค
ความชัดความใสความสว่างองค์ประกอบมันก็จะครบเองคือจะได้สุขกับเฉยๆคือเฉยอย่างมีความสุขคือใจมันนิ่งนุ่มเบาสบายเห็นภาพมีความสุขจนกระทั่งไม่อยากจะเลิกนั่งนั่นแหละความชัดความใสความสว่างความสุขความบริสุทธิ์ก็จะมาพร้อมๆกันตอนนี้เราจะสนุกต่อการนั่งเกิดมาชาตินี้นี่มีกำไรแล้วเรามีที่พึ่งภายในที่ยึดที่เกาะของใจเราแล้วนะที่ทำให้จิตของเราบริสุทธิ์ธาตุในตัวบริสุทธิ์พอเราทำซ้ำรายละเอียดก็จะชัดเพิ่มขึ้นภาพก็จะขยายใหญ่ไปเองแหละจะเป็นดวงเป็นองค์พระเป็นอะไรก็แล้วแต่จะขยายและการเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในก็จะเกิดขึ้นเองอย่างง่ายๆจนกระทั่งมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจแล้วก็มีความปีติและภาคภูมิใจว่าเราตัดสินใจถูกแล้วนะที่เราได้ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งวิ่งเข้าวัดมาสร้างบารมีเนี่ยใจมันจะเป็นใหญ่ในตัวมีความปลื้มอยู่ในตัวมีความรู้สึกเหมือนเราไม่ได้ขาดแคลนอะไรเลยมันอยู่ในตัวเลยมันอิ่มมันเต็มอย่างนี้แหละอย่าลองฝึกไปอย่างเงี้ยซ้ำให้ใจใสๆใจละเอียดต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ